สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ South China Morning Post รายงานว่าได้มีการจำลองสถานการณ์ด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อประเมินประสิทธิภาพของเครื่องบินล่องหนของกองทัพอากาศสหรัฐต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของจีนการจำลองสถานการณ์นี้ตั้งสมมติฐานว่าเครื่องบิน F-35 และ F-22 ที่ประจำการอยู่ที่ญี่ปุ่นทำการโจมตีเซี่ยงไฮ้ผลการจำลองพบว่าเครื่องบินล่องหนอย่าง F-22 และ F-35 สามารถถูกตรวจจับได้ด้วยเรดาร์ภาคพื้นดินของจีนในระยะ 180 กิโลเมตรซึ่งจะจำกัดความสามารถในการโจมตีภาคพื้นอย่างแม่นยำจีนเคยอ้างในรายงานในปี 2015 ว่าเรดาร์บนเครื่องบินล่องหน J-20 ของกองทัพจีนสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหน F-22 และ B-2 ได้ในระยะ 110-150 กิโลเมตรและในปี 2020 จีนยังได้เผยแพร่วิดีโอติดตามเครื่องบิน F-22 ด้วยดาวเทียมอีกด้วยภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพเครื่องบิน F-35 ที่ถูกถ่ายโดยเครื่องบินซู 35 ของกองทัพอากาศรัสเซียเหนือน่านฟ้าซีเรียในปี 2017 และในปีเดียวกันนั้นมีการอ้างว่าเครื่องบิน F-35 ของอิสราเอลลำหนึ่งได้รับความเสียหายจากขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-200 ของรัสเซียในซีเรียฝ่ายอิสราเอลปฏิเสธข้อกล่าวหานี้และระบุว่าเครื่องบิน F-35 ได้รับความเสียหายจากการชนนกประเด็นนี้จึงจบลงด้วยความคลุมเครือโดยไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงและในปี 2021 อินเดียได้อ้างว่าสามารถตรวจจับและติดตามเครื่องบินล่องหน J-20 ของจีนได้กราฟที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้แสดงระยะการตรวจจับด้วยเรดาร์ตามค่า RCS ต่างๆยกตัวอย่างเช่นหากค่า RCS เท่ากับ 1 ตารางเมตรจะสามารถตรวจจับได้ที่ระยะ 90 กิโลเมตรนั่นหมายความว่าเครื่องบิน F-16 สามารถถูกตรวจจับได้ที่ระยะประมาณ 160 กิโลเมตรแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องบินล่องหน F-35 จะต้องเข้าไปในระยะประมาณ 24 กิโลเมตรจึงจะสามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์กล่าวอีกในหนึ่งก็คือเครื่องบินล่องหนไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์แต่เนื่องจากมีค่า RCS ที่ต่ำทำให้ระยะไกลจะไม่สามารถแยกแยะออกจากสัญญาณรบกวนรอบข้างได้แต่เมื่อเข้าใกล้เรดาร์มากขึ้นก็จะสามารถตรวจจับได้ในระดับหนึ่งดังนั้นวันนี้เราจะมาดูว่าเรดาร์ที่ใช้ตรวจจับเครื่องบินล่องหนนั้นถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยหลักการอย่างไรกันค่ะการที่จะเข้าใจเรื่องเรดาร์ในการตรวจจับเครื่องบินล่องหนนั้นเราต้องเข้าใจลักษณะเฉพาะของเครื่องบินล่องหนกันก่อนอย่างที่ทราบกันว่าเครื่องบินล่องหนถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้การออกแบบรูปทรงเพื่อลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์และการเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ควบคู่กันในส่วนของการออกแบบรูปทรงนั้นจะมีการปรับพื้นที่สะท้อนของลำตัวเครื่องบินอย่างแม่นยำเพื่อไม่ให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สะท้อนกลับไปยังเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามต่อมาคือวิธีที่ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการล่องหนในส่วนที่ไม่สามารถแก้ไขรูปทรงได้โดยใช้วัสดุพิเศษที่ดูดซับคลื่นเรดาร์และเปลี่ยนเป็นความร้อนวิธีนี้แบ่งเป็นการติดวัสดุดูดซับบนพื้นผิวของเครื่องบินและการทาด้วยสีพิเศษวัสดุล่องหนที่ใช้ในปัจจุบันที่เรียกว่า RAS ประกอบด้วยส่วนสำคัญ2ส่วนตามที่เห็นในภาพก็คือชั้นดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและชั้นสะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเมื่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าไปในชั้นดูดซับบางส่วนจะสะท้อนและบางส่วนจะผ่านเข้าไปโดยจะสะท้อนภายในหลายครั้งและอ่อนกำลังลงก่อนที่จะถูกปล่อยออกมาภายนอกคลื่นที่ถูกปล่อยออกมาจะหักล้างกับคลื่นเรดาร์ที่สะท้อนจากพื้นผิวทำให้การสะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าลดลงต่ำสุดนอกจากนี้สีนี้ยังไม่ได้ดูดซับคลื่นเรดาร์ทุกความถี่แต่ถูกพัฒนาให้ดูดซับคลื่นในย่าน X-band ที่ใช้ในเรดาร์ทางทหารคือ 8.2 ถึง 12.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นการดูดซับความถี่สูงกว่า X-band จะต้องใช้วัสดุล่องหนที่หนาเกินไปจนไม่สามารถใช้งานได้จริงดังนั้นจึงยังไม่มีการใช้เทคโนโลยีล่องหนกับคลื่นความถี่นอกเหนือจาก X-band โดยทั่วไปแล้วเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าที่ใช้ตรวจจับการเข้าใกล้ของศัตรูจะใช้ความถี่ต่ำในย่าน X-band หรือ 2-4 กิกะเฮิรตซ์หรือ L-band 1-2 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งสามารถตรวจจับได้ไกลถึง 600 กิโลเมตรด้วยกำลังส่งเท่ากันส่วนเรดาร์ของเครื่องบินรบส่วนใหญ่ที่ต้องการความแม่นยำในการติดตามในระยะ 200-400 กิโลเมตรจะใช้ย่าน X-band คือ 8-12 กิกะเฮิรตซ์เพื่อให้ได้ความละเอียดสูงและสำหรับขีปนาวุธที่ติดตามเครื่องบินในระยะใกล้จะใช้สัญญาณอินฟราเรดและเลเซอร์ซึ่งเป็นแสงที่มองเห็นได้วิธีการตรวจจับเครื่องบินล่องหนแบ่งออกเป็นวิธี Active และ Passive
โดยวิธี Active นั้นเป็นวิธีเดียวกับเรดาร์ทั่วไปคือการส่งคลื่นออกไปแล้วตรวจจับคลื่นที่สะท้อนกลับมาจากวัตถุวิธี Active ในการตรวจจับเครื่องบินล่องหนมีดังนี้ 1. การตรวจจับคลื่นที่สะท้อนจากเครื่องบินล่องหนไปยังที่อื่น 2. การใช้คลื่นความถี่นอกเหนือจาก X-band 3. การติดตามความร้อนที่เกิดจากเครื่องบินล่องหนและ 4. การเพิ่มประสิทธิภาพของเรดาร์ย่าน X-band ปัจจุบันเรดาร์ที่ใช้ตรวจจับเครื่องบินล่องหนใช้วิธีการเหล่านี้ร่วมกันโดยทั่วไปเรดาร์จะมีทั้งส่วนที่ส่งคลื่นและส่วนที่รับคลื่นวิธีหนึ่งคือการวางส่วนรับคลื่นไว้หลายจุดโดยทั่วไปคือ3จุดเพื่อใช้การวัดสามเหลี่ยมในการระบุตำแหน่งของคลื่นที่สะท้อนจากเครื่องบินล่องหนอีกวิธีหนึ่งคือการใช้เรดาร์คลื่นยาวอย่างเช่น L-band หรือย่าน UHF VHF รวมกันแต่ข้อเสียคือยิ่งความยาวของคลื่นมากขึ้นอุปกรณ์ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นและใช้พลังงานมากขึ้นสำหรับเรดาร์ย่าน X-band จะใช้วิธีเพิ่มกำลังส่งและพัฒนาซอฟต์แวร์ให้สามารถกำจัดสัญญาณรบกวนเพื่อตรวจจับเครื่องบินล่องหนยกตัวอย่างเช่นแม้ว่าเครื่องบินล่องหนจะปรากฏบนเรดาร์ที่มีขนาดเท่ากับนกแต่เนื่องจากรูปแบบการเคลื่อนที่ของนกและเครื่องบินนั้นแตกต่างกันซอฟต์แวร์จึงสามารถจดจำรูปแบบเหล่านี้เพื่อตรวจจับเครื่องบินล่องหนได้ปัจจุบันเรดาร์ตรวจจับเครื่องบินล่องหนแบบ Active ส่วนใหญ่ก็กำลังพัฒนาอยู่จะใช้การเชื่อมต่อเรดาร์3ย่านความถี่รวมกันได้แก่ย่าน VHF ย่าน L-band และย่าน X-band ซึ่งระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศ S-300 และ S-400 ของรัสเซียก็ใช้ย่านความถี่ VHF L-band X-band เช่นกันนอกจากนี้เรดาร์ AESA รุ่นล่าสุด ANSPY6 AMDR ที่พัฒนาโดยบริษัท Lightyear ของสหรัฐสามารถตรวจจับวัสดุที่มีค่า RCS เพียง 0.001 ได้ในระยะ330กิโลเมตรโดยมีแผนที่จะติดตั้งเรดาร์ AMDR นี้บนเรือพิฆาต Edinburgh รุ่นไฟท์ 3และอีกวิธีหนึ่งในการตรวจจับเครื่องบินล่องหนก็คือวิธี Passive เรดาร์แบบ Passive แตกต่างจากเรดาร์ทั่วไปตรงที่ไม่ต้องส่งคลื่นออกไปแต่จะตรวจจับคลื่นที่แผ่ออกมาจากวัตถุจึงพูดได้ว่าไม่ใช่เรดาร์แท้ๆแต่เป็นอุปกรณ์ตรวจจับคลื่นหรือเซ็นเซอร์มากกว่าเรดาร์แบบ Passive ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือเรดาร์ธรรมลาซึ่งสร้างขึ้นในเชโกสโลวาเกียในปี 1983เรดาร์แบบ Passive นี้ทำงานโดยการรวบรวมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นสัญญาณการสื่อสารที่ปล่อยออกมาจากเครื่องบินล่องหนและติดตามเป้าหมายผ่านการวัดระยะแบบ3มิติด้วยเหตุนี้จึงสามารถติดตามเครื่องบินล่องหนได้โดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับการออกแบบหรือวัตถุล่องหนที่ใช้เครื่องบินล่องหนจะหลบหลีกการตรวจจับแบบเรดาร์ Passive ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในโหมดการเงียบทางคลื่นเท่านั้นซึ่งไม่มีการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆออกมาเลยหลังจากพัฒนาเรดาร์ธรรมลาเสร็จมีการส่งออกไปยังยูโกสโลวาเกียอิรักและรัสเซียจำนวน3เครื่องต่อมาได้มีการพัฒนาเรดาร์รุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาที่เรียกว่าเรดาร์เวลาซึ่งอ้างว่าเป็นระยะการตรวจจับเครื่องบินล่องหนสูงที่สุดที่519กิโลเมตรและสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันสูงสุดถึง200เป้าหมายในช่วงสงครามกลางเมืองยูโกสโลวาเกียในปี 1999 เครื่องบินล่องหน F117A ของสหรัฐที่ปฏิบัติการในโคโซโวถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน SA-3 ของกองทัพเซอร์เบียเนื่องจากเรดาร์ในสมัยนั้นยากที่จะตรวจจับเครื่องบินล่องหนได้จึงมีคำถามมากมายว่ากองทัพเซอร์เบียสามารถรับรู้การมีอยู่ของ F117A และยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานได้อย่างไรกองทัพเซอร์เบียเปิดเผยว่าพวกเขาใช้เรดาร์ธรรมลาซึ่งเป็นเรดาร์แบบ Passive ที่นำเข้าจากเชโกสโลวาเกียในการตรวจจับ F117A ในขณะที่สหรัฐกล่าวว่ากองทัพเซอร์เบียเพียงแค่เฝ้าสังเกตตั้งแต่ F117A ออกจากฐานทัพอากาศอิตาลีและคาดเดาเส้นทางการบินการยิง F117A ตกเป็นเพียงโชคเท่านั้นและเปรียบการยิงเครื่องบินล่องหนตกเหมือนกับการถูกลอตเตอรี่เรดาร์ธรรมลาที่ส่งต่อไปยังอิรักได้ถูกส่งต่อไปยังจีนและจีนได้พัฒนาระบบเรดาร์ Passive YLC-29 ซึ่งได้ใช้เทคโนโลยีจากเรดาร์ธรรมลาและในปี 2014 ได้พัฒนาเรดาร์ Passive DWL-002 ซึ่งสามารถตรวจการครอบคลุมไต้หวันทั้งหมดส่วนไต้หวันก็ได้ติดตั้งเรดาร์ Passive ในปี 2021 เพื่อต่อกรกับเครื่องบินล่องหน J-20 ของจีนรัสเซียก็ได้พัฒนาเรดาร์ Passive ที่เรียกว่า Moscow 1ซึ่งผนวกรวบรวมเข้ากับระบบ S-400 ส่วนเกาหลีใต้ก็ได้พัฒนาเรดาร์ตรวจจับเครื่องบินล่องหนเช่นกันแต่เนื่องจากเกาหลีใต้ใช้ F-35 ของสหรัฐอยู่แล้วจึงไม่ได้ประชาสัมพันธ์เรื่องการพัฒนาเรดาร์ตรวจจับเครื่องบินล่องหนมากนะเพราะกังวลเรื่องความขัดแย้งกับสหรัฐ
อย่างไรก็ตามจากภาพวิดีโอจะได้เห็นได้ว่ามีการใช้งานย่านความถี่หลายย่านรวมกันได้แก่ X band L band S band VHF band รวมถึงเรดาร์แพสซีฟกล่าวโดยสรุปก็คือเรดาร์สำหรับตรวจจับเครื่องบินล่องหนโดยทั่วไปจะใช้เทคนิคการตรวจจับแบบหลายรูปแบบทั้งการใช้เรดาร์แบบแอคทีฟที่ส่งคลื่นความถี่หลายช่วงเพื่อเอาประโยชน์จากจุดอ่อนของเครื่องบินล่องหนมาใช้และการใช้เรดาร์แพสซีฟที่ตรวจจับสัญญาณรบกวนที่เครื่องบินล่องหนปล่อยออกมาการต่อสู้ทางอากาศในปัจจุบันคือการต่อสู้ระหว่างเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเครื่องบินล่องหนเปรียบเสมือนดาบที่พยายามหลบหลีกการตรวจจับขณะที่เรดาร์เปรียบเสมือนโล่ที่พยายามปกป้องในอาวุธสมัยใหม่เทคโนโลยีล่องหนไม่ใช่เทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมอีกต่อไปแต่กลายเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานที่จำเป็นและเมื่อเทคโนโลยีเรดาร์พัฒนาขึ้นโอกาสที่เครื่องบินล่องหนจะถูกตรวจจับได้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้จึงกลายเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญยิ่งกว่าเทคโนโลยีล่องหนและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรและทางช่องกำลังจะทำวิดีโอต่อไปเกี่ยวกับเทคโนโลยีสเตลหรือเทคโนโลยีล่องหนถ้าอยากให้ทางช่องทำเรื่องนี้เขียนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้ทำถ้ามีคนสนใจมากเดี๋ยวทางช่องจะทำเรื่องนี้ต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์และสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ